สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะก่อนที่จะชมขั้นตอนการทำก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะวัตถุดิบของเราได้แก่หมูสามชั้นพริกจินดาเกลือกระเทียมต้นหอมน้ำตาลทรายและน้ำมันสำหรับผัดค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็น้ำหมู3 ชั้นนะคะเขาเรียกว่ามาจี่ไฟให้มันสุกประมาณสัก 80% นะคะเหมือนกับว่ารีดน้ำมันหมูออกอะค่ะเราใช้ไฟปานกลางนะคะที่เราจี่แบบนี้นะคะเวลาเราไปผัดมันจะหอมและน่าทานยิ่งขึ้นค่ะพอหมูเริ่มสุกเราก็มาหั่นนะคะหั่นแล้วเราก็มาใส่กระทะอีกเหมือนเดิมนะคะก็เอาชิ้นใหม่มาหั่นต่อค่ะถ้าเกิดว่าตอนที่เราจี่แล้วน้ำมันออกไม่เยอะนะคะเราก็ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปผัดพอหมูเริ่มสุกนะคะเราก็ใส่กระเทียมสับนะคะผัดให้เข้ากันก่อนนะคะพอกระเทียมเริ่มหอมก็ใส่พริกหั่นเลยนะคะตอนนี้เราก็ปรุงเลยนะคะใส่เกลือค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะผัดให้เข้ากันค่ะพอผัดให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยเลยนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะก็ลองทำทานที่บ้านดูนะคะจะเป็นกับแก้มก็ได้จะเป็นกับข้าวก็ดีแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ